สวัสดีครับทุกคนวันนี้มากินขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นแล้วก็กับพริกกับผักครับมีเห็ดอบกรอบมากินด้วยครับปะแสบๆเหมือนกันนะครับลูกชิ้นครับอร่อยดีครับเนี่ยหมดแล้วครับกับเมนูขนมจีนน้ำยากะทิครับผมกินไม่สุภาพต้องขอโทษขออภัยด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ